จริงๆคันนี้เขารู้สึกจูนไปแล้วแต่ว่าวันนี้จะมาวัดแรงม้าอีกทีนึงนะครับที่ไดโนแดมเพราะว่าที่นี่เขาจะมีเครื่องวัดที่ส่วนใหญ่ M4 เขาจะมาวัดกันนะครับจะได้แบบว่าค่ามาตรฐานเท่ากันหมดเลยวันนี้ก็จะเป็นผลงานจากวอล์กเวลของเราด้วยนะครับคือจริงๆเป็นรถของพี่บอย MRX ของเรานั่นเองที่ให้พวกลูกสูบให้พวกก้านสูบพวกข้อเหวี่ยงน้ำส้มนั่นเองนะครับนี่เรามารอลุ้นแรงม้ากันแต่ตอน First Start เสียงเกเรมากกับ M4 อ่ะจานบอยโอ้โหแน่นเลยจานโต๊ะเราทำทอยทั้งเส้นใช่ไหมใช่ไทเทเนียมแล้วมันสีอะไรคันนี้สีไทเทเนียมคือสีอะไรมันมีกี่สีสีเพียวๆเลยใช่ไหมไม่เป่าไม่อะไรเลยไม่ได้เป่าเลยครับมองไม่เห็นเลยว่ะแน่นตรงนี้เลยแน่นตับเลยต้องดูแต่ตูดอย่างเดียวละ BMW M4 Competition นะครับคันนี้เป็นของพี่บอย MRX นะครับก็เดิมคันนี้จริงๆแล้วมีแรงม้าอยู่ประมาณ510แรงม้านะครับแต่ก่อนจะทำสเต็ปนี้นะครับพวกเขาได้ไปขึ้นแรงม้าเดิมของรถคันนี้กันมาแล้วก็อยู่ที่495แรงม้าแต่ว่าได้ทำการอัปเกรดนะครับโดยชุดท่อไอเสียนะครับทั้งหมดจากทาง Workwell นะครับเป็น Full Titanium รวมถึงแฟลตกล่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศเป็นของ Grab M ครับที่จริงแล้วคันนี้ได้ทำการจูนไปแล้วนะครับเพราะว่าความยากของคันนี้คือต้องจูนเรียลไทม์กับทางเยอรมันนะครับทำให้เขาต้องจูนกันในเวลาค่ำคืนส่วนวันนี้จะมาวัดแรงม้าที่ไดโนแดมกันนะครับมันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะขัดไม่เกตเลยอ่ะขัดไม่เกตนิดนึงเพิ่มบุ้ยอีกหน่อยนะมาเลยตัวมีแบบบุ้ยไฟฟ้าไหมเขายิ่งใส่ไหมไฟมันจะลงปากลงมาคือด้วยตัวของมันเองใช่ไหมครับใช่ครับมันเซฟตี้รถเทคโนโลยีพอร้อนปุ๊บมันตัดเลยก็คือรถไฟคือถ้าเพิ่มคอยสักชุดก็โอเคใช่ไหมน่าพอใจนะกราฟมาแล้วเวลามันไม่เบิ้ลมันก็ดูเรียบร้อยดีนะกราฟมาแล้วถือว่าโอเคไหมถือว่าโอเคนะ633ใช่ไหมครับใช่เดิมเคยขึ้นตั้งแต่สแตนดาร์ดได้แค่495จาก400กว่าขึ้นมา600กว่า633นี่เอาเรื่องอยู่นะแกท่อฝีมือจันโต๊ดวันนี้จันโต๊ดมาลุยไทเทเนียมหนักแล้วยังไม่ได้เข้าไปเลยทีตอนแรกจะเข้าไปตั้งแต่ตอนนี้เขาทำท่อแล้วก็ไม่ได้เข้าไปนะครับแต่เดี๋ยวน้ำส้มเนี่ยสเต็ปใหม่ว่าจะพึ่งจานโต๊ดและจานโต๊ดเขาอยากจะโชว์ฝีมือไทเทเนียมให้กับน้ำส้มซะหน่อยแต่น้ำส้มเราไม่ได้ยาวเงี้ยสั้นปุ๊บเลยอันนี้ตีMIงานสวยนี่ไงไม่ธรรมดาแต่ของน้ำส้มเราไม่ได้ยาวขนาดนี้เราสั้นๆนะ
อันนี้เป็นสีไทเทเนียมเพียวๆแล้วก็ไม่ได้มีการแบบเป่าเปิดเลยผมว่าแบบนี้ดิบๆสวยดีนะโหดดีแต่ตอนนี้ไทเทเนียมเหมือนมีหลายสีตามโต๊ะบอกพี่บอยมาเอ็กซ์เรานี่ถือว่าใจมากใช่ไหมที่รถเขาเพิ่งวิ่งไม่กี่พันโลเนี่ยพันโลมั้ง 1,000 โลเลยยังไม่ถึง 1,000 โลเลยเขาเอาเข้าเลย ใจคอ แล้ว ทำ เขา ด้วย ก็ อะไร บอกว่า ผมจะทำท่อครับ ต้องท อยากทำท่อ ำก็เลยตอนแรกก็ยังถามว่าเราไม่ซื้อท่อมาใส่หรอครับเราก็บอกว่าประมาณว่าผมอยากแบบสร้างขึ้นเองมากกว่านี่เป็นไง อยากคัสตอมเอง คัสตอมเองมากกว่า ไม่อยากใช้แบรนด์นอกด้วยไง ใช่แล้วพอแรงม้าเขาพอได้อ่ะ อ่า เขาก็แฮปปี้นะ อ่า เขาก็แฮปปี้ถือว่าเฮ้ยเราใส่ของเราแล้วเราก็ อ่า แรงม้าได้ด้วยก็นี่ นี่จูนมากี่รอบเนี่ยคันเนี้ย จูนมา2 รอบ ก็เดิมทีหนึ่ง เดิมทีนึงวัดก่อนเลย 495 แล้วก็สเต็ปนี้ แล้วก็สเต็ปก่อนหน้านี้ 608 ตัว อ่า แล้วพอมาวันนี้ก็เป็น 633 มันต่างกันยังไงกับ600 ก็เติมทีละนิดไง อ๋อหมายถึงเติมไฟ เติมไฟทีละนิด อ๋อแต่ของมันก็ท่านี้อยู่แล้ว ใช่ท่านี้อยู่แล้ว หล่อเลย นี่แหละ ฝีมือจันโตสอันนี้ไม่ได้เป่าเลยใช่ไหม ไม่ได้เป่าเลยเดิม แล้วนี่มันขึ้นเพราะเป่าหรือเปล่า อันนี้ต้องเป่าให้รู้ไปเลยนี่เดี๋ยวเขาหาสแตนเลสเอามาใส่ อ๋อ เดี๋ยวก็หาเป็นไดเลตเหรอ เออ อ๋อแล้วเป่าแค่เป็นกลิ่นๆนี้เหรอ ใช่นิดนึงแต่พวกนี้ไม่ได้เป่านะ อ้าวเหรอ เดิมๆนี่รอยเชื่อมเดิม อ๋อพอเชื่อมแล้วมันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ใช่เนี่ยรอยเชื่อมเดิมๆ ตอนนี้ที่จานโต๊ดไอ้ไทเทเนียมมีกี่สีกี่แบบเลย มีผิวนี้ อ่า ทรายเป็นทรายฝุ่น อ่า กับผิวนี้เดิมๆของไทเทเนียม ผมชอบผิวเนี้ย ได้ดิ แล้วมันก็จะเชื่อมออกมาเป็นทองๆนะ อ่า ออกแนวทองๆหน่อยไม่เน้นม่วงมากมันก็จะไม่ม่วง ผมไม่ค่อยชอบม่วงๆอะไร แต่ตรงนี้มันเดินออโต้มันก็เลยกลายเป็นม่วง อ๋อแต่อันนี้คือยิงทรายแต่ยิงทรายมันก็ดิบแต่มันจะดูแลยาก ใช่ นะ มันดิบเวลาเปิดมันเช็ดยากนิดนึง ใช่ปะ แต่ เวลา ก็ล้างออกมา หรอเวลาโดนขี้มืออย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมชอบสีที่มันโคตรดิบเลย ตรงนั้นเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหม อ๋อแต่พอสุดท้ายมันจะเหลืองถูกป่ะ ใช่มันก็ไล่เหลืองมาตามคอล่างมันนะเห็นปะ อ่า ตรงไหนร้อนมันก็เลยเหลือง นู่นน่ะดาวไปนู่นเลยนะนี่ตั้งแต่ดาวไปนู่นเลยฮะ ใช่ตั้งแต่เราไป แต่ถ้าความเป็นจริงเดี๋ยวมันจะออกเหลืองใช่ไหม ใช่เดี๋ยวมันจะออกเหลือง คล้ายๆอย่างงี้ป่ะ เนี่ย คล้ายๆตรงคอนี้ใช่ไหม คล้ายๆตรง มันจะเริ่มเหลืองฮะ ขาเสยก็เลเซอร์หมดนะมาคลิกเนี่ยวาล์วก็เป็นไทเทเนียมนะ อ๋อมีเป็นวาล์วด้วยเหรอ ใช่เป็นวาล์วปิดเลยไทเทเนียมอะ งานสร้าง ร้อยปิดจ็อบครับเร็วจัดวันนี้ก็มาเป็นคลิปเบาๆสั้นๆนะครับพอดีจานโต๊ดเขาอยากให้มาถ่ายผลงานเขาสักนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาน้ำส้มเนี่ยเข้าไปเดินท่อกับจานโต๊ดนะครับแต่ตอนนี้ผมขอเอาน้ำส้มออกงานก่อนที่ตอนนี้รถยังไม่ได้ขยับเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีก2งานที่เราต้องไปออกก็เลยขอพักก่อนแล้วกันกะว่าเดี๋ยวจะเอารถไปทิ้งไว้ที่จานโต๊ดเพื่อที่จะถอดโครงโทโบนะครับแล้วก็จะส่งโครงโทโบเนี่ยไปให้จานแซมเขาจัดการแล้วก็พอกลับมาจานโตจะได้เดินท่อใหม่ทั้งหมดนะครับก็คงน่าจะออกฝาแหละเน้นแค่เอนเตอร์เทนพอละซึ่งพอเห็นจานโตเขาเดินไทเทเนียมสวยแล้วก็น่าจะคิดว่านะน่าจะเอาสีนี้จริงๆเขามีหลายสีมากนะครับยิงทรายแล้วก็กลัวอย่างหนึ่งกลัวเรื่องที่แบบว่าพอเวลาเราจับแบบนิ้วเราสกปรกแล้วไปจับท่อมันเนี่ยมันจะเป็นรอยง่ายแล้วมันจะดูแลรักษาลำบากนิดนึงก็เลยคิดว่าอาจจะเอาสีเดียวกับของพี่บอยเนี่ยแหละน่าจะสวยสุดแล้วพอเวลามันเก่ามันก็จะออกเหลืองๆหน่อยแล้วก็คิดว่าพอเป็นคันนี้น่าจะจูนมีไฟอาจจะมีขอบม่วงๆนิดนึงนะครับที่จานโตเขาเล่าให้ฟังก็วันนี้มาพาชมผลงานนะครับการเดินท่อของ Workwell แล้วก็รถของพี่บอย MRX ของเรานั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารถวิ่งแค่1,000 โลแต่จูนซะแล้วนะครับจูนเนอร์เขาก็เลยบอกว่ายังตกใจเหมือนกันเพราะว่านี่มันเป็น M4 Compact ไงแล้วการที่รถใหม่เนี่ยวิ่งยังไม่ถึง1,000 โลดีเนี่ยจะจูนเนี่ยเขาก็
ต้องไปปลดล็อกที่เยอรมนีนะครับก็คือต้องส่งกล่องเนี่ยไปที่เยอรมนีเลยพอใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งส่งไปกลับนะครับไปปลดล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วก็ถึงมาทำขั้นตอนนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถยุโรปเวลาเขาแฟลตกล่องเขาก็จะเป็นการโยนไฟล์ใช่ไหมเพื่อที่แบบสมมุติว่าสเตจหนึ่งโยนไฟล์สเตจหนึ่งไปสเตจสองโยนไฟล์สเตจสองไปแต่ว่าครั้งนี้แตกต่างครับเพราะว่ามันเป็น M ไงเป็นตัวพิเศษก็เลยแบบจูนเหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะครับเขาเรียกว่าจูนละเอียดก็คือปรับแต่งไฟบูทน้ำมันทุกอย่างใหม่หมดนะครับแล้วก็เป็นเรียลไทม์จากทางเยอรมนีนั่นเองนะครับถือว่าแรงมารถยุโรปสมัยนี้น่ากลัวเนอะ ทำนิดเดียวเองอะขึ้นมา633ตัวแล้วอะโอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดอาจจะเพิ่มคอยสักนิดนึงที่เขาว่านะให้ไฟมันแรงกว่านี้สักหน่อยนึงก็อาจจะมีแรงม้ามากกว่านี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าพี่บอยเขาจะไปจุดไหนได้ขับบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคือตอนแรกก็ถ้ารถไม่ได้ติดก็อยากจะลองนั่งอยู่หรอกนะอยากรู้ฟิลเหมือนกันว่าM4 ที่ทำสักขนาดเนี้ยมันจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ก็ยุโรปมาแรงเนาะไม่แรงก็แปลกแล้วนะครับอันนี้ท่อฝีมือคนไทยด้วยแล้วก็แค่แฟดกล่องนะครับจากแรงม้าเดิมๆเนี่ยตีไปสัก500แล้วกัน500ม้าก็เพิ่มมา100กว่าตัวก็ถือว่าใช้ได้เลยโอเควันนี้เบาๆกลับบ้านก่อนแล้วกันครับเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย